กบใหญ่ยักษ์คาเวียร์สูตรพิเศษกิโลกรัมละ10 ล้านและแป้งขนมปังที่ทำจากแมลงสาบสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็มีเรื่องราวของความแปลกประหลาดมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะซึ่งก็มีเรื่องราวของกบใหญ่ยักษ์นะคะที่ราคาหลักแสนคาเวียร์สีทองสูตรพิเศษกิโลกรัมละ10 ล้านและแป้งขนมปังที่ทำจากแมลงสาบค่ะว่าแต่จะเป็นอย่างไรและพิสดารขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะกบโกไลแอทกบที่ชื่อว่าใหญ่ยักษ์ที่สุดในโลกสวัสดีค่ะคลิปนี้เรามีเรื่องของความใหญ่ความยักษ์มาฝากกันอีกแล้วค่ะกับกบโกไลแอทซึ่งเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกจำพวกกบขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งค่ะเรียกว่าเป็นกบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่ยังมีการสืบเผ่าพันธุ์อยู่ในปัจจุบันเลยก็ว่าได้โดยกบโกไลแอทเป็นกบที่กระจายพันธุ์อยู่ตามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวที่มีสภาพเป็นพื้นทรายในป่าดิบทึบหรือภูเขาในแถบแอฟริกากลางบริเวณประเทศแคเมรูนและอีควอทอเรียกินีอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่สะอาดและมีปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำสูงกินอาหารได้หลากหลายทั้งแมลงชนิดต่างๆเช่นตั๊กแตนแมลงปอรวมถึงกบด้วยกันปูหรือแม้แต่กระทั่งเต่าหรืองูขนาดเล็กและมีรายงานว่าพบค้างคาวในท้องด้วยมันมีอายุเต็มที่15 ปีและ21 ปีในที่เลี้ยงมีความยาวเต็มที่ประมาณ 33.2 เซนติเมตรหรือประมาณ 12.6 นิ้วและมีน้ำหนักถึง 3.25 กิโลกรัมหรือราวๆ 7.17 ปอนด์จัดได้ว่ามีน้ำหนักพอๆกับเด็กทารกแรกคลอดเมื่อยังมีสภาพเป็นลูกออสก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะกบโกไลแอทถูกใช้เป็นอาหารบริโภคในท้องถิ่นและจากความใหญ่โตของร่างกายและความแปลกประหลาดของเจ้าโกไลแอททำให้มันถูกตามล่าเก็บไปขายนักสะสมสัตว์แปลกๆรวมทั้งบรรดาสวนสัตว์จำนวนมากที่ต้องการนำมันไปโชว์ทำให้ชาวพื้นเมืองตามล่าโกไลแอทมาขายเป็นว่าเล่นและเนื่องจากกบยักษ์นี้ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อสัตว์คุ้มครองขององค์กรไซเตสจึงยังไม่มีข้อห้ามในการค้าขายกบโกไลแอทแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามทางรัฐบาลของประเทศแคเมรูนอนุญาตให้ส่งออกโกไลแอทได้ไม่เกิน300 ตัวต่อปีแต่ด้วยความหายากทำให้มันยังไม่เคยส่งออกได้ตามโควต้าเลยโดยสนนราคาในตลาดโลกอยู่ที่ตัวละ $3,000 หรือราวๆ 120,000 บาทถึงกระนั้นมันก็กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อยู่ในขณะนี้ค่ะจากกบตัวละแสนเรามาต่อกันที่คาเวียร์กิโลกรัมละ10 ล้านกันดีกว่าค่ะมาดูว่ามันจะพิเศษอย่างไรสตรอทากาเบียงโคคือคาเวียร์สูตรพิเศษสีทองที่ได้จากไข่ปลาเผือกคาเวียร์เป็นไข่ปลาที่ผ่านการปรุงรสโดยไข่มาจากปลาหลากหลายประเภทโดยส่วนมากนิยมนำมาจากไข่ปลาสเตอร์เจียนโดยส่วนใหญ่ที่เรามักจะรู้จักกันดีมักจะมีสีแสดส้มสวยงามหรือดำก็ว่ากันไปค่ะโดยมันขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกราคาก็เลยสูงไปด้วยค่ะกิโลกรัมละ 100,000 บาทขึ้นไปแต่ถ้าหากไข่ปลาที่นำมาทำคาเวียร์เป็นปลาสเตอร์เจียนเผือกล่ะมันจะมีมูลค่าขนาดไหนกันนะในจุดนี้ทำให้นักธุรกิจ2 พ่อลูกจากเมืองซานบรูกประเทศออสเตรียได้นำเสนอคาเวียร์สูตรใหม่ที่ใช้ไล่กว่าเดิมภายใต้ชื่อว่าสตรอทากาเบียงโคซึ่งนำมาจากไข่สีขาวของปลาสเตอร์เจียนเผือกมีลักษณะเป็นผงผสมทองคำ22 กะรัตสนนราคากิโลกรัมละ10 ล้านบาทขึ้นไปโดยสตรอทกาเบียงโคเป็นคาเวียร์สูตรพิเศษที่คิดค้นโดย2 พ่อลูกวอลเตอร์และแพทริกกรูเอลซึ่งทำธุรกิจฟาร์มปลาและคาเวียร์ในประเทศออสเตรียภายใต้ชื่อบริษัทกรูเอลซึ่งเป็นผู้จำหน่ายคาเวียร์จากไข่ปลาสตอนเจียนรายแรกของออสเตรียและเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาสตอนเจียนหนึ่งในเกือบ30 แห่งของโลกซึ่งคาเวียร์ดังกล่าวทำมาจากไข่สีขาวของปลาสเตอร์เจียนผิวเผือกซึ่งปัจจุบันใกล้สูญพันธุ์จึงพบตามแหล่งน้ำธรรมชาติได้น้อยมากที่สำคัญปลาดังกล่าวมีความผิดปกติทางพันธุกรรมจึงอายุไม่ยืนเหมือนปลาสเตอร์เจียนโดยทั่วไปที่มีอายุยืนยาวกว่า100 ปีถึงกระนั้นไข่ปลาสีทองที่ถูกนำมาทำคาเวียร์สตรอทกาเบียงโคจะต้องมาจากปลาสเตอร์เจียนผิวเผือก
ที่ค่อนข้างมีอายุแล้วเท่านั้นเพราะให้รสชาติที่ดีกว่าโดยไข่ปลาจะถูกนำไปปรุงรสก่อนเข้าสู่กระบวนการไฮเดรตหรือขจัดน้ำออกซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้น้ำหนักของไข่ปลาหายไปถึง 80% ในการผลิตคาเวียร์สตอร์กาเบียงโคจำนวน 1 กิโลกรัมต้องใช้ไข่ปลาสดสีขาวมากถึง 5 กิโลกรัมหลังจากนั้นจึงนำไปบดจนมีลักษณะคล้ายผงแป้งและโรยด้วยทองคำ 22 กะรัตจนมีสีขาวทองเพื่อเพิ่มความหรูหราและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนายวอลเตอร์ กรูเอลกล่าวว่าคาเวียร์ดังกล่าวเหมาะสำหรับนำไปโปรยซอสรีซอสโต้ขนมปังปิ้งทาเนยโดยใช้ปริมาณเพียงน้อยนิดเพราะมีรสชาติเข้มข้นโดยคาเวียร์ดังกล่าวมีราคาจำหน่ายอย่างน้อย10 ล้านบาทต่อกิโลกรัมแต่มีเงินแล้วใช่ว่าจะหามาลองทานได้ง่ายๆนะคะเพราะไม่มีวางจำหน่ายทั่วไปผู้สนใจจะต้องสั่งซื้อล่วงหน้าหรือผลิตตามสั่งและต้องเป็นลูกค้าที่ผ่านการพิจารณาเท่านั้นโดยกลุ่มเป้าหมายหลักคือราชวงศ์ต่างๆและกลุ่มชนชั้นสูงเหล่าบรรดามหาเศรษฐีตลอดจนภัตตาคารหรูชื่อดังระดับโลกนั่นเองค่ะมาปิดท้ายกันที่นักวิทยาศาสตร์ชาวบราซิลสุดเจ๋งเปลี่ยนแมลงสาบให้กลายเป็นแป้งใช้ทำเป็นขนมปังหอมๆได้จากปัญหาการขาดแคลนอาหารกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอีก10 ปีข้างหน้าด้านนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนจึงมีความเชื่อว่าแมลงจะกลายเป็นแหล่งสารอาหารขนาดใหญ่สำหรับมนุษย์ในอนาคตซึ่งตอนนี้เราได้มีวิธีการจะใช้แมลงเพื่อทดแทนอาหารหลักในปัจจุบันอย่างเช่นข้าวสาลีให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วโดยนักทีมวิทยาศาสตร์ด้านอาหารชาวบราซิลได้คิดค้นวิธีการเปลี่ยนแมลงสาบให้กลายเป็นแป้งและนำไปใช้อบเป็นขนมปังได้จากรายงานเผยว่าแอนเดรซา ลูกัสและลอเรนซ์ เบเนกอนนักศึกษาวิศวกรรมอาหาร2 รายจากมหาวิทยาลัยสหพันธรัฐริโอแกรนด์ในประเทศบราซิลได้พัฒนาสูตรการทำแป้งจากแมลงสาบจ้าที่มีส่วนประกอบเป็นโปรตีนมากกว่าแป้งจากข้าวสาลีปกติถึง 40% และสามารถนำไปใช้ในการอบขนมปังหรืออาหารได้ทุกชนิดเลยนอกจากนี้แมลงสาบยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นหลากหลายชนิดแต่ก่อนที่หลายๆคนจะรู้สึกรังเกียจขนลุกไปมากกว่านี้นะคะทางทีมวิจัยได้เปิดเผยว่าแมลงสาบชนิดที่นำมาทำเป็นแป้งอบขนมปังนี้ไม่ใช่ชนิดที่เราเห็นไต่กันตามในครัวเรือนบ้านนะจ๊ะแต่เป็นชนิดที่มีชื่อเรียกว่านอฟอร์ตาซีเนเรียซึ่งมีแหล่งกำเนิดมาจากการเพาะพันธุ์พิเศษที่มีการควบคุมสุขอนามัยในการผลิตตามมาตรฐานของสำนักงานเฝ้าระวังด้านอนามัยแห่งชาติบราซิลเลี้ยงดูโดยให้อาหารเป็นผักและผลไม้เท่านั้นทีมวิจัยระบุว่าสาเหตุที่ต้องเลือกแมลงสาบก็เป็นเพราะว่ามันมีโปรตีนสูงมากเกือบถึง 70% อีกทั้งยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นมากถึง 8 ใน 9 ชนิดรวมไปถึงกรดไขมันคุณภาพสูงอาทิโอเมก้า 3 และโอเมก้า 9 ซึ่งเราสามารถนำตัวมาใช้ได้เกือบทั้งหมด 100% โดยจากผลการทดลองพบว่าขนมปังที่อบออกมา 1 ชิ้นซึ่งมีแป้งจากแมลงสาบเพียงแค่ 10% สามารถเพิ่มโปรตีนได้มากกว่าขนมปังที่อบจากข้าวสาลีมากถึง 49.16%ด้วยแหล่งโปรตีนค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เช่นนี้จะช่วยเพิ่มพูนสารอาหารให้กับมนุษย์โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคขาดสารอาหารนอกจากนี้การบริโภคแมลงสาบจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในเชิงลบจากการทำปศุสัตว์เนื่องจากการเพาะพันธุ์แมลงสาบนั้นใช้พื้นที่น้อยและสร้างมลพิษในปริมาณที่น้อยมากซึ่งสิ่งเหล่านี้เพียงพอให้เป็นปัจจัยในการคิดค้นการวิจัยดังกล่าวขึ้นมาแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือทุกคนที่ได้ลิ้มลองรสชาติของขนมปังจากแมลงสาบนั้นล้วนรู้สึกเช่นเดียวกันกับกินขนมปังปกติเนื่องจากใช้ส่วนผสมแป้งจากแมลงสาบเพียงนิดเดียวประกอบกับมีส่วนผสมอาทิซีเรียลอบแท่งหรือเค้กซึ่งทำให้ยากที่จะแยกรสชาติได้นั่นเองจ้าค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะว่าแต่เพื่อนๆอยากจะชิมเมนูไหนดีจะเป็นกบยักษ์คาเวียร์สุดหรูหรือว่าจะเป็นขนมปังแมลงสาบดีคะแต่จะว่าไปที่กล่าวมาก็ไม่ใช่ว่าจะหากินกันง่ายๆเลยนะจ๊ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก fragfrog.com ค่ะฝากสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของตำนานเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องสยองขวัญ นะคะสามารถติดตามได้ที่ช่องคอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่าจะรวบรวมเกี่ยวกับตำนานต่างๆมากมายเลยให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะมีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันสวัสดีค่ะ